ชื่อเด็กชายธนากรบุญพาเป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2ทำในรายวิชา IS 2การสื่อสารและการนำเสนอวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำน้ำมะกรูดสูตรข้างครัวครับจุดประสงค์ในการทำก็คือต้องการทำขึ้นเพื่อรักษาอาการขับเสมหะและอาการอื่นๆมีอุปกรณ์ในการทำดังนี้1. วิธีที่ 2วิธีที่ 3มะกรูดตามที่ต้องการสุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณอาจารย์ไพรินทร์สมช่วยที่ให้ความรู้และสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดผลตามที่ต้องการได้ขอขอบคุณผู้ที่มาเข้าชมครับ